มารู้จักที่จักของเราเล็กน้อย 그래서 교회에 대해서 좀 소개를 드리길 원합니다. เรามาอยู่ที่หมู่บ้านนี้ได้50 กว่าปีแล้ว 아자님이 ที่จักของเรา ที่จักของเรา หมู่บ้านนี้ตั้งมาได้50 กว่าปีแล้ว 이 교회가 생긴 지는 50년이 됐다. ในอดีตเนี่ยเราอยู่บนเขาที่เรามองเห็น 예전에는 저쪽 위쪽에 이런 모양으로 있었습니다. 저 산 위에 เรารับเชื่อพระเจ้าในปี 1954 첫 번째 예수를 믿은 사람이 1954년입니다. นี่คือหมู่บ้านเก่าของเรา 그래서 이제 옛날 동네 ในชีวิตในอดีตเราก็อยู่ในบ้านแบบนี้นะบ้านเป็นแบบนี้ 그래서 예전에는 우리가 저런 상태로 거주하고 있었습니다. นี่ที่มิชชันนีที่มาประกาศกับเราไม่เป็นมิชชันนีอเมริกันเป็น OMF OMF 선교사들을 미국에서 OMF 선교사를 통해서 미전에서 시작했습니다. อันนี้จะเป็นเทศกาลปีใหม่มงทำเป็นปีใหม่ 몽족의 새해에 이런 그 행사라는 우리 설날 같은 그런 것입니다. อันนี้เป็นมิชชันนีที่มาประกาศกับพวกเราเป็นคนอเมริกัน 콜레 있습니까? ใช่ครับ 미국에서 오신 그 첫 번째 OMF 선교사님이 우리 동네에 와서 봉사를 해주셨습니다. อันนี้เป็นบ้านพักของมิชชันนีที่พวกเราได้สร้างขึ้น 선교사님 살던 그런 집이었습니다. อันนี้เป็นสมัยก่อนที่น้องโมงเนี่ยยังเชื่อน้อยมากเพราะฉะนั้นนี่เป็นค่ายฟื้นฟู 예전에는 몽족내에서는 믿는 사람이 적었습니다. 이것은 캠프에 전부 참석했던 그 사람들 사진을 찍는 것입니다. ในสมัยพวกเราเริ่มเชื่อพระเจ้านั้นมีมงตาเชื่อก่อนพวกเรา1 ปีมง 몽땅이 ที่จังหวัดตาก 장원다. 그 여기에서 이제 그 프로이 동네에 그 원그래서 장원 딱이라고 하는 딱도가 있거든요. 거기서부터 시작해서 이렇게 한 것입니다. เขาเชื่อพระเจ้าในปี 1953 เราเชื่อในปี 1954 그곳에 있는 분들이 제일 먼저 53년에 믿었고 여기는 54년에 시작했습니다. ในสมัยนั้นในประเทศไทยมงเชื่อแค่2 ที่ 그때는 이 태국에 있는 모든 몽족 중에 2군데밖에 교회가 없었습니다. ถือว่าน้อยมากครับ 아주 적은 분들이었습니다. นี่ก็เป็นภาพเด็กๆที่มิชชันนีสอนก็มี 그 선교사님의 아내가 이렇게 주일학교를 이렇게 하고 있는 장면입니다. อันนี้ก็เป็นรูปถ่ายของพี่น้องมงที่เชื่อในสมัยก่อนไม่เยอะครับ 이때 그 모두 몽족내에서 믿고 있는 사람들이 이 정도였습니다. อันนี้เป็นผู้รับใช้ของมงรุ่นแรกที่ใช้เรียนพระคัมภีร์ 처음에 그 섬겼던 인도자들의 시장입니다. 옛날에 처음 했거든요. ตอนนี้ก็เสียชีวิตเกือบหมดแล้วเหลือแค่2 ท่าน 지금 2분만 살아계신 분들은 다 돌아가셨습니다. ก็อายุ70-80 กว่าแล้วครับ 아마 70대 말이나 80대쯤 되셨습니다. อันนี้คือโบสถ์หลังแรกของเราเมื่อมาอยู่ในหมู่บ้านนี้ 이 건물은 이 동네에 저기 있다가 제일 먼저 이쪽으로 내려온 건물입니다. สมัยเมื่อเรายังมาอยู่เพียงน้อยบ้านของเราก็เป็นแบบนี้บ้านของสมาชิกก็เป็นแบบนี้ 그래서 그 아주 적은 수가 있었기 때문에 그 당시는 건물이 이럴 수밖에 없었습니다. ฉะนั้นกำลังของเราในการสร้างโบสถ์ก็สร้างได้แค่ 처음에 예배당을 진 것은 이런 모양으로 지었습니다. หลังจากนั้นเราก็สร้างโบสถ์ให้มุงสังกะสีเป็นไม้ดีขึ้นนิดนึง 저번보다 조금 더 발전해서 함석으로 예배당을 짓는 그때 옛날 그 지푸라기 된 집보다는 조금 더 나은 집입니다. อันนี้เป็นภาพของการอบรมการสัมมนาสตรี 이것은 그 여신도들이 이렇게 캠프를 하는 그런 장면입니다. อันนี้คือหลังที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ครับ 이것은 이제 저쪽에 메인 그 홀 그 건물을 짓는 것입니다. เรา
สร้างมา30กว่าปีแล้ว 이것이 지금 이제 30여 년이 지났습니다. เราสร้างปี1991 1991년도에 했습니다. เรามีคณะธรรมกิจที่เป็นผู้นำในการปกครองเนี่ย13 คน 빠쭈바 아십니까? ครับ 여기에 그 인도자들이 총 13명이 있고요. เรามีคณะผู้ปกครอง7 คน 장로님이 7분이 있고요. เรามีคณะผู้ตรวจสอบ4 คน 그 전직으로 일하시는 목사님들이 4분 있습니다. เรามีกรรมการพัฒกิจเด็กกับกรรมการที่ดูแลเรื่องศาสนกิจเนี่ยรวมทั้งหมด21 คน 그리고 이 주일학교 학생들이 돕는 사람 인도자가 21명이 있습니다. 교사가. เรามีกรรมการที่ดูแลคณะสตรี คณะอนุชน คณะบุรุษ แล้วก็คณะผู้สูงอายุรวมทั้งหมด47 คน 전부 47명이 공동으로 모여서 사역을 하고 있습니다. ตอนนี้เนี่ยเรามีสมาชิกทั้งหมดรวมเด็กผู้ใหญ่ทั้งหมดเนี่ย1,615 คน 현재 이 친구가 1,615명이지. บางส่วนเนี่ยไปทำงานอยู่ในต่างจังหวัด 그게 이제 등록된 교인이고 또 일부 어떤 사람들은 이제 다른 도에서 가 있는 사람들을 포함한 숫자입니다. ใน 1,615 คนเนี่ยรับบัพติศมาแล้ว725 คน 1,615명 모두 참석하는 사람이고 침례를 받는 사람은 제가 725 คนรับบัพติศมาแล้ว 725명은 침례를 받는 사람들이고 ยังไม่ได้รับบัพติศมา890 คน 그냥 나오시는 분들은 890명입니다. เรามีเป้าหมายว่าเราจะทำยังไงให้พระมหาบัญชาของพระเยซูคริสต์ที่อยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่28ข้อ18ถึง20เนี่ยสำเร็จ 우리가 그 목표로 하고 있는 것은 마태복음 28장 18절 말씀을 이루는 것입니다. เรามีเป้าหมายว่าเราจะทำไงให้คริสตจักรของเรานมัสการพระเจ้าอย่างมีชีวิตชีวาด้วยจิตวิญญาณและปราจีน 그 우리가 그 신령과 진정으로 하나님 앞에 예배드리는 것을 목표로 하고 있습니다. แล้วเราก็จะทำยังไงที่ให้สมาชิกของเราเนี่ยเป็นสาวกของพระเยซูมีความเข้มแข็ง 그리고 우리에 있는 그 모든 성도들이 주님의 제자가 돼서 믿음이 굳건한 그런 사람들이 되기를 원합니다. 그렇게 목표를 갖고 있습니다. เราก็จะพยายามที่จะเติบโตขึ้นทำยังไงก็ได้ให้เรามีสมาชิกในคริสตจักรเพิ่มขึ้นแล้วมีโอกาสไปก่อตั้งคริสตจักรลูกมากขึ้น 그래서 우리 교회 성도들이 더 굳건해지고 더 나아가서는 다른 쪽에 새로운 교회를 개척하는 것을 목표로 하고 있습니다. แล้วเราก็จะพยายามบริหารจัดการคริสตจักรให้มีประสิทธิภาพนะครับเราจะพยายามบริหารจัดการภายในคริสตจักรให้ดีที่สุดเท่าที่จะมีได้ 우리가 그 교회 안에서 이루어지는 모든 그 사역과 이런 일들을 위해서 최선을 다해서 그것을 일을 하고 있습니다. ภารกิจหลักๆของเราก็จะมีการนมัสการพระเจ้านะครับ 저희가 하고 있는 그 주요 사역들을 소개합니다. การกระ 첫 ทำ 번째는 예배드리는 일입니다. การอภิบาลสมาชิกให้เขาเป็นสาวกของพระเยซู 그래서 그 성도들을 주님의 제자로 이렇게 세우기를 원합니다. การประกาศพระกิตติคุณข่าวประเสริฐของพระเจ้าเพื่อขยายแผ่นดินของพระเจ้า 그 복음이 계속해서 확장돼서 이것을 우리 확장돼서 나가기를 원합니다. แล้วก็การพัฒนาและบริการสังคม 그리고 우리가 사회에도 기여하고 그 발전하는 데 도움을 주기를 원합니다. แล้วก็การบริหารที่จักรให้ดีครับ 그리고 교회가 잘 운영돼서 하나님께 쓰임받기를 원합니다. เรามีค่านิยมที่เราอยากให้ที่จักรของเราเนี่ยให้สมาชิกเราเป็นแบบนี้นะครับ 우리가 그 관례적으로 우리 전통적으로 받아들이는 그 내부적인 일들이 있습니다. ข้อแรกคือให้เราเรียนรู้ที่จะทนทุกข์ยากลำบากเหมือนอย่างที่พระเยซูคริสต์ 그 저희 안에도 주님이 제자와 주님이 고난받은 것처럼 저희도 고난받는 삶을 살기 원합니다. อย่างที่สองคือเราอยากให้ทุกคนนะครับสมาชิกทุกคนร่วมรับใช้เป็นทีมงานด้วยกัน 그래서 모든 성도가 교회에 참여해서 하나님을 섬겨가길 원합니다. อันที่สามก็คือทีมผู้นำของที่จักรเนี่ยจะเป็นคนที่มีจริยธรรมและก็บริหารจัดการที่จักรเป็นที่ยอมรับ 그래서 인도자들을 길러내고
그래서 그 일이 굳건해지기를 원합니다. อันที่สี่คือจะทำยังไงให้ที่จักรของเราเนี่ยไม่อยู่กับที่และก้าวหน้าเรื่อยๆเราจะทันสมัยและฝ่ายเรียนรู้และก้าวหน้า 우리가 안주하지 않고 계속해서 발전해서 나아가고 다른 쪽으로 나아가는 그런 삶이기를 원합니다. สิ่งที่ห้าคือเราจะทำยังไงให้สมาชิกกับที่จักรของเราเนี่ยมุ่งเน้นทำตามพระทัยของพระเจ้า 그리고 또 우리가 하나님께서 인도하신 하나님의 뜻 가운데서 우리들이 그 모든 것들이 실현되기를 원합니다. และข้อสุดท้ายก็คือเราจะพยายามสร้างค่านิยมให้สมาชิกให้ที่จักรของเราเห็นว่าทุกสิ่งจะเป็นไปได้โดยพระเจ้าครับ 그래서 하나님께서 능력 주시는 자 안에서 모든 걸 이룰 수 있다는 것을 우리 교회가 이루기를 원합니다. อันนี้เป็นโครงสร้างของการทำงานของที่จักรเรา 이것은 교회 안에 이렇게 이루어져 가고 있는 일들을 도표로 만드는 것입니다. พวกเราเนี่ยมีพื้นฐานมาจากนิโคดีโมเทสที่เข้าใจว่าน่าจะเป็นแบปติสต์ 그 우리가 처음에 놓여진 것은 오해미고 진리교 소개사를 통해서 교회가 시작됐습니다. แต่ตอนนี้เนี่ยเราสังกัดอยู่ในสภาที่จักรประเทศไทยซึ่งส่วนใหญ่เป็นเอสเปอร์ติส 그리고 태국에서 가장 큰 교단인 사파 키짝의 장로교 쪽에 우리가 소속이 되어 있습니다. เพราะฉะนั้นรูปแบบการปกครองบริหารของเราเนี่ยเรามักจะทำตามรูปแบบของเอสเปอร์ติส 그래서 저희가 지금 프레스비테리인의 그 큰 틀에서 가르치는 것들에 대해서 따라가고 있습니다. 프레스비테리인 장로교입니다. เรามีเป้าหมายว่าเราจะสร้างคริสตจักรของเราใหม่เพราะว่าหลังนี้เนี่ยสมาชิกไม่พอไม่เล็กเกินไปที่ไม่พอให้สมาชิกมานมัสการพระเจ้า 난마이가 없습니다. ครับ 그래서 저희가 지금 좁아서 앉는 자리가 부족합니다. 그래서 저희가 이런 계획을 갖고 있습니다. นะพวกเรามาพวกเราคงเห็นป้ายอยู่ที่นั่นแล้วป้ายที่ใกล้ๆเครื่องห้องน้ 그 화장실 가까운데 그 이것에 대한 조망로가 있습니다. ำถ้าสร้างเสร็จถ้าสมมติเป็นประเด็นที่เราฝันในพอร่างสร้างเสร็จปุ๊บที่นี่ก็จะเป็นอันนี้คือโบสถ์ที่เราเห็นหลังนี้นะครับส่วนหลังใหม่ก็คือตรงนี้ 지금 저 노란색으로 지금 현재 모여 있는 장소가 여기입니다. ครับเราต้องขอความร่วมมือจากสมาชิกของเรามากที่จะช่วยกันสร้างพระวิหาร 그래서 여기 안에 있는 신도들이 마음을 다해서 헌신해서 저 새로운 건물을 짓기를 원합니다. เพราะเป็นพระวิหารหลังที่เราคิดว่าเราจะสร้างเพื่ออนาคตเมื่อสมาชิกมากขึ้นด้วย 그래서 저 건물을 짓는 것은 이 미래의 성도들이 더 늘어나서 그것을 차서 주님을 섬기기를 원합니다. ถ้าหลังนี้สร้างเสร็จเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยจะบรรจุคนได้ 1,000 คน 만약 이 건물을 짓면은 최소한 1,000명 이상의 그 성도들이 참여하는 매주 참여하는 그런 계획을 갖고 있습니다. ใช้งบประมาณในการก่อสร้างทั้งหมดก็ประมาณ40 ล้านบาท 이것은 실습입니다. เยอะไหม40 ล้าน 건물들이 한 20억 이상의 돈이 소요될 것 같습니다. 20억. ก็ผมอยากให้พี่น้องเกาหลีที่มาได้อธิษฐานคือพวกเราด้วยในเรื่องนี้นะครับนะครับคิดกับ 이 일에 จับ 대해서 แล้ว 이 일에 대해서 기도해 주시면 감사하겠습니다. เพราะว่าเราก็เพราะในชุมชนเนี่ยมีคนเยอะมากนะครับ 네, 이 안에는 많은 사람들이 살고 있습니다. แล้วก็อยากให้คนมาเชื่อพระเจ้าให้มาก 그리고 그 많은 사람들이 교회에 와서 예수님을 믿기를 원합니다. ๆเรารู้ว่าการสร้างอาคารมีค่าใช้จ่ายที่สูงแต่ว่าเราควรจะมีอาคารที่สามารถจุคนได้อย่างเหมาะสม 그래서 우리가 그 일들에 대해서 충분히 감당하고 이렇게 적당하게 하기를 원합니다. เรามีแผนตามที่เราวางเอาไว้เนี่ยเราจะมีการระดมงบประมาณหาทุนเพื่อที่จะสร้างพระวิหารหลังนี้เนี่ยปี 25 26 27 28 29 이 2025 ถึง 2029 29년까지 이거를 2029년까지 이걸 완공하길 기도합니다. แล้วถ้าเป็นไปได้ตามแผนเนี่ย2,530 เราก็น่าจะเริ่มสร้าง 송가나를 삼신 이 ถ้า2030 2030 아직
라틴만 알아야 2030ครับ2030ตอนนี้ รื่อง2030 คิดว่าน่าจะเริ่มสร้าง 29년까지 헌금을 하고 2030년부터 삽을 해서 건축하게 하고 합니다. ครับขอบคุณที่ทีมอาจารย์มาเยี่ยมพวกเรา 오늘 다시 한번 방문해 주셔서 감사드립니다. เราก็อยากจะรู้เหมือนว่าทีมของที่จักรของทีมอาจารย์ที่มาเยี่ยมเราเนี่ยมีภารกิจอะไรบ้างเราก็อยากจะเรียนรู้จากทางบ้านนะครับ 저희는 또 우리 전도 팀들이 와서 무엇을 하고 태국에 와서 무엇을 기여하고 이런 것들을 좀 알기를 원하는 면이 있어서 또 초청을 드렸습니다. ก็คงจะมีการแนะนำคร่าวๆแค่นี้ครับอาจารย์ 우리가 준비하고 이렇게 안내해 드릴 것은 이것으로 마치겠습니다. 카페 프라비다 짱 เวลานี้เรามาร่วมกันอยากจะรู้เรื่องราวของพระคริสต์ขอพระองค์ทรงเป็นพระอาจารย์ทรงให้เราและปฏิบัติด้วยขอพระองค์ทรงนำทุกอย่างที่เพื่อสร้างชีพโปร่งและขยายแผ่นดินของพระเจ้าใหญ่ขึ้นขอมอบทุกสิ่งไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า 반갑습니다. 인디티 복감ครับ 생각지 않게 이 지역 또 처음 왔지만 이 나라는 여러 번 왔는데 이 지역은 제가 처음 왔습니다. ก็เราไม่เคยคิดนะครับแต่มาเยี่ยมครั้งนี้นะครับแต่ข้าพเจ้ามาประเทศไทยมากกว่า10 ครั้งนะครับแต่ว่าเที่ยวนี้เป็นมาครั้งแรกนะครับ 이곳에 와서 여러분들 얼굴을 보는 것만으로도 제 마음에 큰 기쁨이 있습니다. ก็ข้าพเจ้าจะปิติดีมากนะครับมาเยี่ยมครั้งนี้นะครับ 더군다나 어제 이제 축구하는 것을 제가 보면서 믿는 그리스도인들이 모여서 이렇게 축구하는 모습 제 마음에 감사와 눈물이 있었습니다. ก็เมื่อวานก็เป็นขอบคุณและน้ำตาไหลนะครับไว้เพราะว่าตรงใจมากนะครับสำหรับแข่งกีฬาสามารถคริสเตียนกันกับสามารถทุกทางที่ดีนะครับ 태국에 제가 지금 한 9번, 8번, 9번 정도 이렇게 방문을 하고 있습니다. ข้าพเจ้าจะมาเยี่ยมครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่9นะครับ 이 안정한 선교사를 돕기 위해서 중력을 하고 왔습니다. ก็เราอยากจะช่วยงานขยายขึ้นที่เป็นพงนะครับ 태국에 와서 제가 가장 충격을 받은 것은 99%가 불교라고 하는 것입니다. คือว่ามาเยี่ยมประเทศไทยนี่ก็เป็นเรื่องที่ตกใจมากนะครับเพราะว่าเช่าพูดเยอะมากนะครับ 굉장히 충격을 받았습니다. ก็เรื่องนี้เป็นไม่เหมือนที่อื่นนะครับก็เลยตกใจมากด้วยครับ 이 사람들이 하나님을 만나보지 못하고 예수를 믿지 못하고 그냥 세상을 떠난다. 이건 굉장한 마음의 고통이 있었습니다. คือว่าเขาจะเจ็บใจเรื่องที่เห็นพี่น้องประชาชนไทยที่ไม่เชื่อพระเยซูและกำลังจะตกไปนรก 하나님을 알고 예수님을 알며 천국과 지옥을 아는 자로서 가슴에 통증이 있고 눈물이 เรารู้จักพระเจ้าและเรารู้ว่ามีสวรรค์จริงและนรกด้วยเลยเสียใจและเศร้าใจด้วยสำหรับเช่าไทยนะครับ 또 이제 저쪽 강건도에 라오스가 형상화돼서 거기에 그리스도인들이 박해를 받겠다는 말도 제가 들었습니다. และข้าพเจ้าได้ยินที่ในประเทศเรานะครับก็ที่รัฐบาลจะคุ้มเงินให้กับพี่น้องคริสเตียนที่ประเทศเรานะครับ 제가 그런 일들을 보면서 이쪽에 도와줄 일이 많겠다는 생각을 했어요. เพราะฉะนั้นชีวิตของผมอยากจะช่วยเรื่องต่างๆนี้ทั้งประเทศเราและประเทศไทยด้วยนะครับ 저기 이진영님 물좀 예. 뭐라고? 그래서 참 마음 가운데 이쪽을 향해서 여러분 기회를 내서 찾아올 수 밖에
ก็เลยดีใจที่ผมนี่จะมามีอะไรช่วยมาให้นี่นะครับแล้วก็จะเยี่ยมเรา 또 여기 와보니까 이게 별 문제없이 많은 분들이 모여서 주님을 힘드는 걸 보고 참 마음에 큰 감사가 있습니다. แล้วพระเจ้าที่เป็นแม้ว่าชีวิตก็ยังชนบทอยู่แต่ว่าพี่น้องคริสเตียนเยอะเลยรับใช้พระองค์และนมัสการพระเจ้านั้นก็เช่นเดียวกันนะครับรู้สึกจะดีใจมาก 우리가 믿는 하나님은 참 위대하시다 이런 생각을 할 수밖에 없습니다. ก็เขาจะเมื่อมาเยี่ยมครั้งที่แล้วสรุปใจแล้วว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ 살아계신 하나님은 세상에 어떠한 세력도 도전할 수 없다. คือว่าพระเจ้าทรงประชุมอยู่ไม่มีใครที่เถียงกับพระเจ้าได้ 하나님의 일을 누구도 하나님이 하시는 일에 앞길을 막을 수가 없다. ไม่มีใครจะต่อต้านของพระเจ้านะครับ 참 놀라운 우리는 성경에서 이 놀라운 일들을 많이 보고 있습니다. ก็เราจะเห็นด้วยในตัวคำที่หลายอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของมนุษย์นะครับ 어제 제가 여기서 이렇게 이곳에 인도하시는 분들과 이제 미팅 만남을 갖는다는 말을 제가 들었습니다. ก็เมื่อวานชิมดีใจ เมื่อวานจะได้จากอาจารย์นะครับจะมาพี่น้องผู้นำที่มาร่วมกันนะครับ다른 어제만 예. 그래서 제가 밤에 저녁에 가서 주 앞에 기도를 드리고 생각을 했습니다. ก็เมื่อวานจะกลับไปที่โรงแรมนะครับแล้วก็จะอย่างไรดีอะไรดีนะครับที่ทางกับพระเจ้าได้คิดลึกๆด้วยนะครับ 이 어려운 부조건에서 이 환경이 좋지 못한 가운데서 하나님을 꿋꿋하게 섬기는 분들을 내가 무엇을 도와줄 수 있단 말인가. ว่าจะช่วยสิ่งที่พี่น้องในพระคริสต์ในชาวไทยนะครับแม้ว่าต่างคนต่างจะสุดจิตสุดใจรับใช้พระองค์และต่อสู้ต่างๆที่แข็งแรงนะครับ 그리고 이제 처음 만났는데 내가 무엇을 가르치거나 뭐 할 수 있겠단 말인가 그런 생각을 했습니다. ก็เราพบกันครั้งแรกจะสอนอะไรดีคือว่ามันอาจจะบางอย่างที่จะเหมาะสมอย่างไรนะครับ 그래서 똑같이 하나님을 믿는 사람들로서 제가 어떻게 하나님을 믿었는가를 간증을 해드리는 것이 참 좋을 듯하다는 생각을 했습니다. เลยสนใจแล้วว่าข้าพเจ้าเชื่อพระเยซูอย่างไรชีวิตของข้าพเจ้าจะพระเจ้าจะใช่อย่างไรอะไรนี้ก็ดีกว่าอย่างหนึงนะครับ 간증 전에 제가 성경이 우리에게 무엇을 말하고 있는가에 대한 말씀을 간증하고 난 뒤에 성경이 우리에게 무엇을 말하고 있는가에 대한 말씀을 잠깐 드리는 걸로 오늘 시간을 생각하고 있습니다. คือพระสุดท้ายที่ว่าพระคำจะตรัสกับเราว่าอะไรนี้เป็นสุดท้ายนะครับแต่ตอนนี้ก็เป็นพยานก่อนนะครับ 대한민국은 나라가 좀 작습니다. ท่านทั้งหลายทราบรู้ว่าประเทศเกาหลีเป็นประเทศที่พื้นที่แคบนะครับ 여러분이 아시겠지만 작은 나라가 또 이게 가운데가 딱 잘라졌습니다. แม้ว่าเป็นประเทศที่เล็กนะครับแต่ว่าต้องครึ่งหนึ่งที่เราต้องต่อสู้กันทั้งคอมมิวนิสต์กับประชาธิปไตย 우리가 위쪽에는 공산권이라서 전도를 못하고 있습니다. ก็พูดถึงที่เกาหลีเหนือนั้นจะเป็นคอมมิวนิสต์แล้วครับก็ไม่สามารถประกาศ 그 남쪽에서 가장 저 밑에 남쪽 여수라고 하는 바닷가 지역에 제가 살고 있는 여수가 있습니다. ข้าพเจ้าจะอยู่ใต้ภาคใต้ที่เกาหลีใต้นะครับเป็นอยู่ติดกับทะเลนะครับ 거기에서 제가 지금 사역을 하고 있습니다. ก็ข้าพเจ้ารับใช้ที่คริสตจักรที่นั่นนะครับ 저는 이제 3살 때 제가 기독교인이 되었습니다. ข้าพเจ้าจะเป็นคริสเตียนตั้งแต่อายุ3 ขวบนะครับ 저희 부모님이 제가 3살 때 기독교로 개종을 했습니다. ก็เมื่อข้าพเจ้าอายุ3 ขวบนะครับก็บิดากำมารดาเป็นผู้เรียนศาสนานะครับ 그래서 이제 저희 어머니와 저희 아버지가 교회를 다니시니까 저는 그냥 등이 업혀서 교회를 다녔습니다. แม้เป็นบิดากำมารดาที่เข้าไปประจำโบสถ์นะครับเลยข้าพเจ้าก็ต้องไปด้วยนะครับ 그
그래서 이제 주일학교를 이제 어렸을 때부터 열심히 다녔습니다. ก็ไม่ได้เป็นเรื่องเด็กน้อยนะครับไปร่วมรายประจำด้วยนะครับ 네. 그때는 크리스마스 행사 이런 거 할 때 아주 재밌게 했습니다. 제가 아주 재밌게 교회를 다녔습니다. เมื่อถึงเป็นใกล้วันคริสต์มาสนะครับมีกิจกรรมต่างๆก็ทุกอย่างที่รวมด้วยนะครับ 그리고 8살이 되어서 이제 국민학교에 들어갔습니다. ก็เมื่อถึงเวลาอยู่8 ขวบนะครับเข้าไปในประถมนะครับ 제가 다닌 국민학교가 미국 그 남장로 교회에서 세운 미션 스쿨 기독학교였습니다. ก็เข้าไปในโรงเรียนคริสเตียนนะครับคือว่ามันเป็นที่สร้างโบสถ์แรกคือเข้ามาจากอเมริกานะครับแล้วก็เป็นคริสเตียนเช่นเดียวกัน 학생들이 한 400명 되는 아담한 국민학교였습니다. นักเรียนที่ข้างบนมี400 คนนะครับก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ 그러니까 이제 주일날은 교회에 가고 이제 평일에는 예수 믿는 학교에 다니기 때문에 학교에서 성경을 배웁니다. ก็พูดถึงที่วันอาทิตย์จะไปโบสถ์นะครับแล้วก็วันธรรมดานี่เรียนในโรงเรียนคริสเตียนนะครับ 학교 음악 시간인데 이제 찬송가도 배우기도 하고 ก็แม้เป็นเรียนที่แข่งคริสเตียนด้วยนะครับ 또 이제 성경 공부하는 시간이 따로 있습니다. แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าแชปเปิลนะครับเป็นศึกษาพระคำด้วยในการเรียนนะครับ 가끔 선교사들이 와서 영어도 가르쳐주고 บาง 그래서 ครั้งก็มิชชันนารีมาจากคริสเตียนอเมริกาสอนให้ภาษาอังกฤษด้วย 그러니까 온통 제가 집에서나 학교에서나 교회에서나 기독교 분위기 속에서 제가 성장을 했습니다. ก็สิ่งแวดล้อมและบรรยากาศของข้าพเจ้าทั้งบ้านและโรงเรียนและโบสถ์ก็เป็นเต็มที่ในร่วมมือกับคริสเตียนนะครับ 지금 생각하면 제가 복 받은 사람입니다. ก็ตอนนี้เราจะคิดไปแล้วข้าพเจ้าเราอวยพรมากมายนะครับ 어머니 아버지 손잡고 그 큰 부흥회 대집회 부흥 집회에 제가 이렇게 아장아장 걸어서 따라다녔습니다. บางครั้งที่พ่อแม่จะไปร่วมเข้าประเสริฐพิเศษที่ใหญ่นะครับ ก็จับมือพ่อแม่แล้วก็จะไปด้วยนะครับ 근데 제가 이제 국민학교 6학년 때 영적인 병이 들었습니다. ในประถมคือเป็นป .6 นะครับข้าพเจ้าจะติดปัญหากับวิญญาณชั่วนะครับ 그 어렸을 때 6학년 때 제가 사람이 죽은 다음에 어떻게 될까 이 생각을 했어요. ก็แล้วก็ตอนนั้นก็คิดไปแล้วว่าหลังความตายมันจะไปไหน 저기 저 구름이 있는데 구름 바깥에 어떤 세상이 있을까 아니면 이 보이는 세상이 다일까 이 생각을 했어요. อยู่ในบนฟ้ามีเมฆนะครับแต่ว่าสูงกว่าเมฆจะมีอะไรที่ขึ้นไหมมีอะไรไหมนะครับ 여러 날 이렇게 고민을 하고 생각을 해봐도 답을 찾을 수 없어요. แม้ว่าคิดลึกๆแล้วต่างๆที่ว่าสรุปไม่ได้ 슬프게도 내가 다닌 그 장로교인데 주일학교에서도 이 지옥과 천국과 저 내 세상이 있다는 걸 가르쳐주지 않았어요. แม้เราไปร่วมกับเราเองนะครับ แต่ว่าอยู่ในเรานั้นไม่ได้สอนนรกและสวรรค์นะครับแล้วก็ต่าง 그냥 하나님을 믿고 착하게 살아라 이것만 지금 교육을 ๆ 받았어. สอนให้ตลอดว่าทำให้การดีและการดำเนินชีวิตก็มันเช่นเดียวกันแค่นั้น 그다음에 제가 다니는 그 학교에서도 이제 성경 시간이 따로 있고 같이 전체가 예배를 보고 이렇게 하는데 그런 가르침을 제가 받지 못했어요. และต่างๆที่ในโรงเรียนก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่กับโบสถ์นะครับ 제가 다니는 그 국민학교 때 교장 선생님 최기동 교장 선생님인데 교장 선생님이었습니다. ก็เป็นโบคือเขาเป็นชอยชื่อชอยนะครับ 주로 설교가 예수님이 어렸을 때의 행적을 이야기하시면서 우리가 예수님을 닮아가야 된다 이런 가르침을 많이 했어요. แล้วเรื่องสั่งสอนของปอนี่เป็นเมื่อเรื่องพระเยซูคริสต์สมัยพระเยซูคริสต์ก็ยังสอนเท่านั้นครับ 사람이 준 다음에 지옥이 있다 천국이 있다 이런 얘기를 들어본 적이 없어요. แล้วไม่มีใครจะสอนว่าหลังความตายเราต้องไปนรกหรือสวรรค์ 그래서 저는 성경과 관계없이 사람이 죽은 다음에 그냥 어떤 세상에 있는 건지 이 보이는 세상 살다 죽으면 끝나는 건지 이 생각을 고민을 했다는 것입니다. ก็ในวันนั้นข้าพเจ้ามีกำลังอยู่นะครับว่าจริงๆหลังความตายต้องมีนรกหรือสวรรค์
근데 생각을 해보니까 죽어보면 알겠더라고요. 내가 죽어보면 알겠더라고요. สรุปได้เลยว่าถ้าเรื่องนั้นนี่ต้องตายก่อนแล้วก็จะดูได้ 근데 어린 마음에 제가 สรุปเป็นอย่างนี้ 죽어본다 하는 것은 좀 겁이 났어요. แต่เมื่อเรื่องคิดเป็นเรื่องความตายนี้เป็นต้องกลัวด้วยนะครับ 그래서 제가 어느 날 잔디밭에 누워서 하늘을 바라보면서 우리나라의 가을날에 하늘을 바라보면서 생각을 했어요. ก็เมื่อวันหนึ่งที่เป็นที่เกาหลีเป็นดูด้วยในหลวงนะครับจะนอนที่เป็นต้นหญ้านะครับแล้วก็จะมองฟ้านะก็คิดอยู่นะครับ 한번 연습으로 죽어보자. อยากจะพูดตายดีไหมเคยเป็นซ้อมตายดีไหม 진짜 죽을 수는 없으니까. จริงๆก็ตายก็กลัวแต่ก็괜찮아요แค่ซ้อมเฉย 그래서 가방을 놔두고 하늘을 치다보고 누워서 혼자서 중얼거리고 있었습니다. ๆแล้วทิ้งกระเป๋าแล้วก็จะมองไฟ 주변에는 아무도 없었습니다. ไม่มีใครอยู่ข้างข้าพเจ้านะครับ 혼자서 중얼거리고 나는 죽는다. 지금 죽고 있다. 점점 죽어가고 있다. 이런 얘기를 계속 혼자서 했습니다. แล้วก็จะพูดเองว่าเรากำลังจะตายอยากตายอะไรต่างๆที่พูดด้วยนะครับ 지금 점점 죽고 있다 이렇게 하다가 กำลังจะตาย 한참을 했습니다. แล้วก็พูดเยอะนะครับ 그러다가 카운트다운에 들어갔습니다. แล้วก็นับก็ดีกว่านะครับ 열, 아홉, 여덟, 일곱, 여섯, 다섯, 넷, 셋, 둘, 하나. 지금은 눈 딱 감았어요. แล้วก็19 8ลงแล้วก็2 1แล้วก็หลับตานะครับ 나는 지금 죽은 거야. ข้าพเจ้าตายแล้ว 난 지금 죽었다. ตายแล้ว 그렇게 딱 생각을 하고 눈 감았는데 แล้วจะหลับตาไว้ 제가 깜짝 놀라는 일을 발견했습니다. ในเรื่องที่เกิดขึ้นสิ่งที่ไม่เคยคิดเกิดขึ้นนะครับ 죽는다면 뭔 세상, 다른 세상에 있는지 없는지 그건 잘 모르겠어요. แท้จริงข้าพเจ้าไม่รู้ว่าหลังความตายมีอะไรบ้างนะครับ 역시 죽음 연습을 해봐도 모르겠더라고요. แม้เราจะกันซ่อมต่างนี้ก็ไม่รู้เรื่องอะไร 근데 제가 그때 한 가지 놀랍게 깨달은 게 있습니다. ก็ในวันนั้นข้าพเจ้ามีเข้าใจหนึ่งนะครับ 제가 죽음 앞에 서 보니까 세상에 아무것도 아니라는 걸 깨달았어요. เมื่อต่อหน้าความตายนั้นไม่มีความหมายในชีวิตของในโลกนะครับ 내가 죽으면 이렇게 살다가 죽어서 끝이면 뭐야 이거 아무것도 아니네? ก็หมายความว่าหลังความตายก็ไม่มีอะไรเหลือนะครับ 후에 제가 거듭난 뒤에 얘기 보니까 전도서에 헛되니 모든 것이 헛되도다 이 전도서 일장에 나와 ห 있거든요. ลังจากข้าพเจ้าได้รับความรอดแล้วจะรู้อ่านพระคำปัญญาจารย์นะครับว่าอนิจจังนะครับ 제가 그 성경은 알지 못했지만 그것을 깨달았어요. 뭐야 이거 우리 아버지가 대통령인 것이나 저 농사꾼이든지 이게 뭔 의미가 있는 거야? ในวันนั้นข้าพเจ้ายังไม่เคยอ่านอนิจจังนะครับแต่ในวันนั้นข้าพเจ้าเข้าใจแล้วนะครับ 우리 부자라는 것과 가난하다는 것이 무슨 상관이 있는 것이야? คือว่าตรงแม้ว่าเป็นครอบครัวของเรามีรวยและยากจนก็ไม่เกี่ยวข้องกับอะไรบ้างกับความตาย 내가 아주 잘났다는 것과 못났다는 것이 무슨 의미가 있으며 ข้าพเจ้าเป็นเก่งหรือไม่เก่งก็ต้องเกี่ยวข้องกับอะไร 아니 공부를 1등하는 것과 꼴등하는 것이 무슨 의미가 있는 거야? เรียนเก่งหรือเรียนระดับสุดท้ายก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรา 뭐야? 왜 고생해야 되는 อะ 거야? ไรทำไมเราพยายามต่อสู้ 인생이 왜 이렇게 힘들어야 하는 ทำไม 거야? ลำบากในชีวิตของมนุษย์ล่ะครับ 저희 집이 엄청나게 가난했거든요. ว่าในวันนั้นครอบครัวของเราเป็นยากจนมากนะครับ 이렇게 가난하고 고통받으면서 살고 죽어서 아무것도 아니면 뭐야 이거는? ก็ชีวิตในโลกนี้ก็ลำบากด้วยและล้างความตายก็เป็นอะไร 죽는 게 나을 수도 있네? อาจจะตายดีกว่ามีชีวิตนะครับ 22년 후에 그리고 한 15년 후에 쇼펜하우의 인생들을 보면서 제가 이것을 책에서 봤어요. คือว่าเรื่องนี้หลัง15 ปีเข้าใจแล้วนะครับเมื่ออ่านหนังสือ 쇼펜하우가 그랬었더라고요. 사는 것보다 주는 것이 나을 수도 있다고 เพราะ 했었더라고요. ว่ามีคนที่นักเขียนนะครับโชเพนฮาวเวอร์นะครับว่าตายอาจจะดีกว่า
มีชีวิต 어찌됐든 저는 겁이 나서 눈을 떴습니다. ก็ในวันนั้นจะกลัวแล้วก็จะปวดตา 더 깊은 생각에 빠지면 무섭더라고요. คือว่าอาจจะคิดลึกๆกว่านี้เป็นก็จะกลัวขึ้นในตัวเราด้วยนะครับ 예, 그래서 그냥 눈을 뜨고 여기까지다 이 생각을 했어요. แล้วก็บอกว่าอ๋อทีนี้คือทั้งแค่นี้ 그리고 교회를 끊었습니다. แล้วก็ไม่ไปโบสถ์นะครับ 이 사는 게 아무것도 아니다. คือว่าการดำเนินชีวิตนี่ไม่มีอะไร 나 하나님 있는지 없는지도 모르겠다. ข้าพเจ้าพระเจ้ามีจริงหรือไม่ก็ไม่ทราบด้วย 내가 이렇게 예수를 믿어야 될 이유가 뭐냐? มันสายที่เชื่อพระเยซูทำไม 그리고 이제 교회를 딱 끊었습니다. แล้วก็ไม่ได้ไปร่วมกับประชุมนะครับ 그래서 어머니 아버지가 교회 집사님이기 때문에 어머니 아버지 마음 안 아프게 하려고 교회 나가는 것처럼 위장을 했습니다. 거짓말. แท้จริงก็เป็นบิดากามันดาที่เป็นมัคคณายกในโบสถ์นะครับเลยถ้าข้าพเจ้าไม่ไปร่วมกับประชุมนั้นพ่อไม่เสียใจมากแล้วเลยเราลวงให้พ่อบรรดากับพ่อนะครับ 주일날 아침 오전 9시부터 10시까지 학생회 시간이거든요. คือว่าวันอาทิตย์นะครับตั้งแต่9 โมงเช้าถึง10 โมงเช้าวันนี้เป็นเยาวชนนะครับ 학생회 끝나기 10분 전에 가서 이렇게 잠깐 앉아 있다가 끝나면 왔습니다. แท้จริงคือเริ่ม9 โมงนะครับเป็นข้าพเจ้าไม่ได้ไปก่อนถึงเลิก10 นาทีคือ9 โมง 50จะไปนาน10 นาทีแล้วก็เสร็จก็กลับมา 저희 어머님은 교회 갔다 왔냐 뭐 체크하시거든요. ก็เพราะว่าแม่ทุกครั้งที่ไปโบสถ์ไหมเนี่ยเช็คด้วยนะ 네 대답을 합니다. เราก็ตอบว่าครับ 교회를 완전히 끊어버리면 저희 어머니 아버지 얼마나 충격받겠어요. คือว่าถ้าไม่ไปบุญทั้งหมดนั้นเป็นวิดากรรมันดานี่เจ็บใจมาก 그러면서 중학교 1학년 때부터 제가 알바를 해서 돈을 벌기 시작했습니다. และตั้งแต่มัธยมต้นนะครับตั้งแต่มหนึ่งเนี่ยจะไปทำงานชั่วคราวได้รายได้ 그러다 보니까 이제 교회에도 빠지는 날이 점점 많아지고 คือทำอย่างนั้นเนี่ยจะไม่ได้ไปโบสถ์ก็บางที่ขัดประชุมด้วย 낮에는 학교 가고 저녁에는 돈 벌고 이렇게 했습니다. เพราะว่ากลางวันจะไปโรงเรียนนะครับกลางคืนที่ไป 자연스럽게 หาเงิน 하나님 นะครับ 자연스럽게 하나님을 잊어버리고 ก็ลืมพระเจ้านะครับ 돈을 벌어서 이 배를 채워가야 된다 이 생각만 했습니다. อยากเก็บศรัทธาแล้วก็จะให้ยิ่งใจในทองข้าพเจ้า 그래서 고등학교 졸업할 때까지 계속해서 아르바이트를 했습니다. ก็ถึงจะจบเป็นมัธยมปลายนะครับ 제가 고등학교를 들어갔어요. แล้วก็จะเข้าไปเวลาที่เข้าไปในประถมมัธยมปลายนะครับ 제가 사는 도시에는 야간 고등학교가 있었어요. ก็ในเมืองนั้นที่มีโรงเรียนที่เปิดกลางคืนนะครับ 예, 그래서 제가 낮에는 직장에 다니고 밤에 야간 고등학교를 갔습니다. กลางคืนเนี่ยกลางวันนี้เป็นทำงานนะครับแล้วก็กลางคืนจะไปเรียนนะครับ 근데 야간 고등학교 들어가서 보니까 여기도 또 미션 스쿨입니다. คือเข้าไปแล้วรู้ที่หลังนะครับรู้ที่หลังเข้าไปแล้วนะครับที่นั่นก็เป็นโรงเรียนคริสเตียนเหมือนกัน 나 잘 모르고 들어갔어요. จริงๆก็ข้าพเจ้าไม่รู้เลยก็จะสมองไว้ 학교 이름이 영생고등학교. แล้วที่ชื่อโรงเรียนก็เป็นชีวินิรา 그래서 고등학교 1학년 때까지도 그렇게 지내다가 고등학교 1학년 2학년 때 어느 날 또 생각이 잠겼습니다. อย่างเดียว 그렇죠. ก็ตั้งแต่ม .4 นะครับเป็นอยู่มิดทองนะครับจะคิดอีกอย่างหนึ่งนะครับ 제가 미션 스쿨에 들어오니까 이제 또 같이 예배를 드리죠. ก็ร่วมกันก็เพราะว่าที่นั่นก็เป็นโรงเรียนคริสเตียนอยู่แล้วต้องนมัสการพระเจ้า 그래서 제가 생각하기를 하나님이 계신지 안 계신지 내가 한번 찾아봐야 되겠다 이 생각을 했어요. แต่ในวันนั้นข้าพเจ้าเริ่มคิดได้แล้วว่าพระเจ้ามีหรือไม่กับข้าพเจ้าจะต้องไปหานะครับ 아버지와 어머니 말고 내가 한번 찾아보자. คือว่าไม่ได้เป็นบิดากำมันดาหานะครับข้าพเจ้ายังหาเองนะครับ 그때부터 이제 기도학생의 활동을 시작했습니다. ก็เริ่มต้นที่เป็นมีกลุ่มเล็กๆที่เป็นคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ในนักเรียน 학교에서 주관하는 그 기도학생의 서클이라고 하죠. 있었어요. อันนี้เป็นกลุ่มที่ตั้งไว้ในโรงเรียนคริสเตียนนะครับ 그
그리고 이제 그때부터 하나님을 알아보기 위해서 성경을 밤낮으로 읽기 시작했어요. ตั้งแต่เวลานั้นต้นไปนะครับเราอยากจะอยากพระเจ้าเป็นผู้ใดนะครับเลยอ่านพระคัมภีร์เต็มใจมากนะครับ 저도 이제 성격적으로도 한 가지 일에 집중하면 끝까지 이렇게 집중하는 성격이 있어요. ลักษณะบุคลิกของข้าพเจ้านั้น เมื่อเราจะตั้งใจทำตรงนั้นเนี่ยจนจะให้เสร็จแล้วก็ไม่ได้ทำอย่างนี้ต่อนะครับ 풀리지 않은 문제는 밤새우더라도 풀려고 하는 그런 แม้ 성격이 เรามีการสงสัยจนจะท่ามกลางคืนก็ต้องให้เข้าใจก่อนนะครับ 그래서 이제 성경을 아주 공무원 고시 공부하듯이 성경을 열심히 읽었어요. และอ่านพระคัมภีร์ตั้งใจมากเหมือนเท่าที่เปรียบกับเหมือนที่เป็นสอบของทนายครับ 또 이제 부흥회도 이렇게 열심히 다녔어요. 부흥집회. แล้วก็จะมีประกาศพิเศษก็ไปรวมด้วยนะครับ 당시 우리나라의 기독교 인구가 한 1,000만을 넘었습니다. ในเวลานั้นที่เกาหลีใต้ที่เป็นคริสเตียนก็ประมาณ10 ล้านคนนะครับ 부흥 강사들도 굉장히 많았어요. ก็ว่าเป็นผู้ประกาศเก่งก็มีหลายคนที่ในเกาหลีนะครับ 그 부흥 강사들의 설교를 전부 다 속기로 받아 적어가지고 그걸 집에 가서 점수하면서 또 읽고 그랬어요. ก็ทุกครั้งที่ไปร่วมประชุมแล้วเขาก็จะเขียนให้หมดนะครับแล้วก็กลับบ้านแล้วก็ทบทวนอีกนะครับ 그래도 이제 하나님 계신지 안 계신지 마음에 확정을 못 쳤었어요. แต่อย่างไรก็ตามนะครับสรุปไม่ได้ว่าพระเจ้ามีจริงหรือไม่นะครับ 근데 어느 날 신문에 노아 방주의 발견하는 그 내용이 신문 내용이 크게 실렸습니다. คือว่าวันหนึ่งที่เป็นหนังสือพิมพ์เกาหลีนะครับจะเลือกที่เป็นเลือกของโนอาห์ขึ้นนะครับ 그때 제가 그 신문을 보면서 정말 노아의 방주 사실이 사실이었구나. คือว่าตอนนั้นจะทราบได้เลยว่าเรื่องโนอาห์นี้เป็นความจริง 성경에 나오는 그 노아의 방주가 실제로 있었구나 이걸 깨달았어요. คือเรื่องโนอาห์นี้ไม่ได้ขึ้นในพระคัมภีร์เท่านั้นก็เป็นจริงด้วย 그날부터 이제 하나님이 마음속에 믿어졌어요. ก็ในเวลานั้นก็เขาจะว่าพระเจ้ามีจริง 또 성경이 하나님의 말씀이라고 믿었어요. และเชื่อว่าพระวจนะของพระเจ้าจะเป็นจริง 그 상당히 이제 깊이 성경을 연구하기 시작했어요. และตั้งแต่เวลานั้นต้นไปจะศึกษาเอาจริงเอาจัง 그리고 기도학생 활동도 하고 이제 바이블 스터디도 사람을 모아서 이제 바이블 스터디도 하고 그랬어요. แล้วก็ให้สมัครไว้เพื่อนแล้วมาศึกษาพระคัมภีร์ก็นำด้วยครับ 어느 어떤 목사님이 말씀하시는데 방언을 해야만이 천국 간다고 그래서 제가 이제 하나님 방언을 달라고 기도해가지고 방언을 또 했어요. แล้ววันหนึ่งที่ได้ยินจากศาสนาพี่บางคนหนึ่งนะครับว่าเราได้รับความรอดโดยพระวจนะแปลกๆ 알아듣지 못한 ข้าพเจ้าขอร้องขอทูลขอพระองค์ว่าข้าพเจ้ามีความประทานพระวจนะแปลก 뜻을 알 수 없는 그 소리를 막 중얼중얼하는 방언도 해봤어요. ๆและข้าพเจ้าเคยเป็นที่เป็นพระวจนะแปลกๆได้ด้วยนะครับ 어느 날 또 아파서 뒹굴뒹굴 뒹굴고 죽겠다고 하는 사람에게 가서 안수기도 한다고 안수를 했는데 그 사람이 진짜 나왔어요. วันหนึ่งที่ข้าพเจ้าได้เห็นที่มีศาสนาบางคนหนึ่งจะหวังให้คนเจ็บป่วยนะครับก็รักษาหายได้ก็เห็น 그날 고등학교 2학년, 3학년, 1학년, 1학년, 3학년 그렇게 보냈어요. แล้วก็ข้าพเจ้าทำด้วยแล้วก็มีคนที่รักษาให้ได้ด้วยนะครับ 이제 그런 적극적인 활동을 하고 금식기도도 하고 무슨 뭐 이렇게 새벽 철야기도도 하고 이런 걸 열심히 했어요. แต่งใจด้วยในการต่อสู้พันธกิจใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็อุดาหาร 이제 และอธิษฐานทั้งกลางคืนด้วยนะครับ 이제 하나님이 계신 것이 확실히 마음에 믿어졌어요. ก็ในวันนั้นนะครับเขาจะเชื่อ100%ว่าพระเจ้ามีจริง 성경은 하나님께서 인생들에게 주신 하나님의 말씀이라는 것도 คือ 믿어졌어요. ว่าเชื่อว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นเป็นพระวจนะของพระเจ้าให้กับเรา 그래서 주님을 기쁘시게 하기 위해서 온갖 선한 일들을 많이 찾아서 했어요. เราจะเพื่อพระเจ้านะครับแล้วก็
จะให้ทำอะไรตามทุกอย่างที่เพื่อพระเจ้า 내가 다니는 그 교회 목사님도 이제 저를 굉장히 인정해서 교회 직책을 맡기고 그랬어요. แล้วศาสนาพิบันที่ข้าพเจ้าประจำนั้นชมมากในการดำเนินชีวิตของข้าพเจ้า 학교에서도 이제 학생들 한 1000명 모이는 큰 학교인데 거기서 이제 기독학생이 이렇게 부회장을 했어요. แล้วก็ที่นักเรียนที่โรงเรียนคริสเตียนนั้นก็ประมาณ1,000 คนนะครับแต่ข้าพเจ้าต้องเป็นผู้นำที่นั่นด้วยนะครับ 정예부자는 하나님을 믿어졌고 ก็สรุปได้เลยว่าเราพระเจ้ามีจริง 자 그러니까 하나님을 사랑하게 되고 แล้วก็ชีวิตของเรานี่รักพระเจ้า 또 하나님을 증거하게 되고 แล้วจะประกาศและพระเจ้ามีจริง 또 열심을 내고 ก็พยายามต่อสู้ในพันธกิจ 또 성경 읽어 많은 성경 지식을 채우게 되고 อ่านพระคัมภีร์แล้วมีความรู้ในพระคัมภีร์เยอะแยะได้ด้วยนะครับ 그런데 문제가 생겼어요. แต่มีปัญหาขึ้น 이제는 과거에는 제가 아무것도 없다 해서 교회를 군락을 일광인데 교회를 끊었다고 간증드렸죠. เมื่อกี้จะพยายามว่าเขาไม่มีอะไรอันนี้จังแล้วไม่ได้ไปบวชตั้งแต่ไทยลงต้นนะครับ 근데 이제 하나님이 계시다는 걸 믿어졌는데 ก็เชื่อว่าพระเจ้ามีจริง 그래서 성경을 읽었는데 แล้วก็อ่านกันด้วยนะครับ 이제 그래서 성경 읽어보니까 제가 죄인이더라고요. และแต่ยังอ่านคำว่าข้าพเจ้ารู้สึกเป็นคนบาป 저는 상당히 착하다고 생각했었거든요. ก็ในวันนั้นข้าพเจ้าคิดเองว่าข้าพเจ้าเป็นคนดี 저희 부모님이 내 잘못했다고 화내는 건 제 기억이 안 나거든요. ข้าพเจ้าไม่เคยมีพ่อแม่ตักเตือนข้าพเจ้า 모르겠어요. 잘못했다고 화내려고 나를 혼냈는데 기억이 안 나는지 정말 내가 그런 게 없었는지 모르겠어요. แท้จริงคือข้าพเจ้าไม่ทราบนะครับพ่อแม่เตือนหรือไม่ตักเตือนความจำของข้าพเจ้านี้ไม่เคยนะครับ 하여튼 제가 집에 그 돈을 벌어서 어머니에게 용돈을 드리고 중학교 1학년 2학년 때 그랬으니까 착하다 소리 들었죠. มาเทมต้นจะไปทำงานแล้วก็หาแล้วก็ให้ของขวัญให้แม่ด้วย 예, 그래서 제가 이제 착한 줄 알았는데 성경을 읽어보니까 성경에 보니까 아유 사람을 보고 미워하는 것도 죄라고 그랬어요. ข้าพเจ้าเองว่าข้าพเจ้าเป็นคนดีแต่เมื่ออ่านพระคัมภีร์รู้สึกข้าพเจ้าเป็นคนดีไม่ได้เป็นคนบาป 도둑질 안 했는데 욕심을 부리는 것도 도둑질이에요. คือว่าเราไม่เคยขโมยแต่ว่ามีตาหนาของสิ่งของก็เหมือนเป็น 내가 사람 죽이지 않았는데 사람 미워하는 것도 살인이래요. เมื่อเราเกลียดช่างคนอื่นก็เป็นเหมือนที่เป็นทุกข์ฆ่าคนนะ 그러니까 성경을 점점 알아가니까 야 내가 이런 죄인이구나 이렇게 깨닫는 거예요. เมื่อรู้มีความรู้ในพระคัมภีร์เยอะขึ้นสรุปได้เลยว่าเขาเป็นคนบาปจริง 이번에 이제 부흥회 가서 목사님에게 물어보고 가서 이렇게 말씀 설교를 들어보니까 회개하라고 그랬어요. ๆคือว่าเมื่อเราจะกลับประชุมใหญ่สำหรับเรื่องเข้าโพสต์นะครับแล้วว่าวิทยากรบอกว่าจงกลับใจ 그래서 이제 계속 회개를 합니다. แล้วก็ในวันนั้นก็เขาก็จะเต็มใจเริ่มเป็นพยายามที่กลับใจ 제가 죄인입니다. 제가 나쁜 사람입니다. 내가 마음에 악이 있습니다. 이렇게 เขาจะ 합니다. เป็นคนบาปแล้วเขาจะเป็นกลับใจไหม 근데 회개를 아무리 해도 하면 할수록 제 죄가 더 살아나는 거예요. แม้เราจะกลับใจจริงๆนะครับแต่เป็นความบาปใหญ่ขึ้นกับชีวิตของข้าพเจ้า 아니 고통스러운 거예요. ก็ในเวลานั้นก็เป็นเจ็บมาก 네. 그래서 제가 이렇게 죄를 자꾸 또 짓고 죄를 안 지려고 하나님 앞에 나를 착하고 선하겠다고 간절히 기도하는데 안 되는 거예요. แม้อธิษฐานข้าพเจ้าขอพระเจ้าข้าพเจ้าไม่อยากกันทำบางทีนะครับแต่ยังทำ 이 정죄를 해결해 달라고 밤새도록 제가 울면서 기도한 적도 있고 그래요. ก็บางวันที่ทำกลางคืนจะน้ำตาไหลอธิษฐานข้าพเจ้าขอพระองค์ทรงข้าพเจ้าไม่กล้าทำบาปนะครับ 이제 얼마쯤 지나니까 그가 더 깊은 고민에 빠졌어요. ก็เกิดใช้เวลานิดหน่อยนะครับ ก็เกิดคิดหนักขึ้นนะครับ 지난 주일날 제가 하나님 앞에 내가 죄인입니다. 내 죄를 용서해 주시옵소서. 내가 이런 죄를 지었고 이런 죄를 지었고 이런 죄를 지었습니다. 고백을 했어요. ก็แล้วว่าที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็จะสารภาพว่าข้าพเจ้าทำแบบนี้นั้นจะเป็นทุนของพระองค์แล้ว 근데 이번 주일날 와가지고 또 내가 죄를 회개를 하는데 지난번 주일과 똑같은 죄를 회개하더라고. เพราะว่าสารภาพว่าอีกครั้งหนึ่งอีกอาทิตย์หน้าสารภาพว่าอีกครั้งหนึ่งแต่ความบาปที่เป็นประจำ 그래서 이제 그때 너 다음 주일날 똑같이 회개할 거 아니야? 이렇게 묻는 거예요, 제 속에서. คือว่าอยู่ในใจภายในนะครับว่าอาทิตย์หน้าเหมือนที่ต้องสารภาพกับพระเจ้าอีกไหม 너 유선자 아니야? คุณที่ว่าเป็นที่ใช่ไม่ได้ 너 거짓말쟁이 아니야? คุณก็เป็นคนล่อลวงไหม 너 정말 정직한 거야? คนสัตย์ซื่อไหม 굉장히 괴로웠어요. ก็ในวันนั้นคิดเป็นอย่างนี้แล้วจะเป็นเรื่องที่ก็เสียใจมาก 저는 그 3년 동안 하루에 1시간 내지 2시간씩 날마다 기도를 했어요. ก็คือว่าข้าพเจ้าจะในเวลานั้นที่ท่านวันละ2 ชั่วโมงขึ้นไป 제가 다니는 교회는 나무의자인데 이 나무의자 이렇게 장의자 긴 거 그 나무의자를 붙잡고 얼마나 기도를 했는지 나무의자가 망가졌어요. คือว่าคือที่บทประจำของข้าพเจ้านั้นเป็นมีนางเก้าอี้ยาวๆนะครับเหมือนที่ตึกตรงนั้นครับแล้วก็ข้าพเจ้าเมื่ออธิษฐานก็เข้าใจจริงๆแล้วก็มันอธิษฐานอย่างนี้แล้วบางอย่างที่เป็นชำรุดด้วยนะครับ 울면서 기도하는데 그 교회 집사님은 이제 그걸 못 박아서 다 고치죠. แล้วก็มีมัคคารายกคือตามกลุ่มแล้วก็จะเขาจะซ่อมตามซ่อมด้วยนะครับ 우리도 붙잡고 이제 몸부림 치면 또 부서지죠. แล้วก็ต้องต่อเนื่องมันกัน 그래 제 마음에 어떤 생각이 드냐면 이제 천국이 있는 걸 알았고 지옥이 있는 걸 알았어요. ข้อในวันนั้นทราบใจแล้วว่าพระเจ้ามีจริง 천국을 읽어보니까 และนรกด้วย 요한계시록에 보니까 눈물도 이별도 괴로움도 없는 곳이에요. เพราะอยู่ในสวรรค์นั้นไม่มีน้ำตาไหลไม่มีเศร้า 죽음이 없는 곳이에요. และไม่มีความตายด้วย 싸움도 없고 전쟁도 ไม่ 없는 มี 곳이에요. ทะเลาะกันและไม่มีสงคราม 전능하신 하나님 아버지가 거기 계시다고 했어요. พระเจ้าวิธีของพระเจ้าอยู่สถิตที่นั่นนะครับ 계시록 21장에서 한번 그만 한번 찾아볼까요? ได้บท 요한계시록 21장에 วิวรณ์นะครับ 제가 먼저 읽어드릴게요. 위원. 읽으시죠. บทที่21นะครับ 21장 2절 3절 아니 3절 4절 วิวรณ์บทที่21 3 ข้อที่3กับ4นะครับจะผมอ่านกันนะครับข้าพเจ้าได้ยินเสียงดังจากพระที่นั่งว่านี่แหละที่ประทับของพระเจ้าอยู่กับมนุษย์แล้วและพระองค์จะประทับกับเขาทั้งหลายเพื่อเขาจะเป็นชนชาติของพระเจ้าชนชาติของพระองค์พระเจ้าเองจะสถิตกับเขาและจะทรงเป็นพระเจ้าของเขาข้อที่4นะครับพระเจ้าทรงเช็ดน้ำตาทุกหยดจากตาของเขาทั้งหลายแล้วความตายจะไม่มีอีกต่อไปความโศกเศร้าการร้องไห้และการเจ็บปวดจะไม่มีอีกต่อไปเพราะยูเตอร์นั้นปล่อยไปแล้ว 3절 4절만 읽어줘. 3절에 보면은 전능하신 하나님 아버지가 거기 계시니까 그게 천국이잖아요. คือว่าพระเจ้าสถิตกับที่นั้นนี่คือเป็นสวรรค์ 그분은 전능자니까. เพราะพระเจ้าทรงเป็นฤทธิ์ 그분은 완전하신 분이에요. พระเจ้าเป็นสมบูรณ์ 그분은 사랑이시니까. พระเจ้าเป็นความรัก 그분은 능력자시니까. มีธนุภาพนะครับ 야, 하나님이 계신 천국은 놀랍구나. คือว่าสวรรค์ที่สถานที่ยิ่งใหญ่ 그 뒤에 보니까 눈물을 쉽게 빚는다고 เช่น 했어요. น้ำตาด้วยนะครับ 애통하는 것이 없다고 그랬고, ไม่มีเศร้านะครับ 아픈 것이 ไม่ 없고, มีเจ็บปวด 죽음이 없는 것이라. ไม่มีการความตาย 굉장히 좋아요. คื
คือว่าดีมาก 근데 문제는 뭐냐면 천국은 그 아름다운 곳인데 แต่มีบาราหนึ่งคือว่าสวรรค์นี่เป็นงามมาก 지옥은 보니까 너무나 끔찍하고 마가복 그냥 43절 นรกนี้เป็นน่ากลัวจริงนะครับมาระโกบทที่ 9นะครับ 마가복 그냥 43절만 มาระโกบทที่ 9นะครับมาระโกนะครับ 43절 읽어보세요. 43นะครับมาระโกบทที่ 9ข้อที่43นะครับ 누가 좀 읽으셨나요? จะช่วยอ่านได้ไหมทั้งคนจะผู้ใดที่เจอแล้วช่วยอ่านได้ไหม ถ้ามือของท่านทำให้ผิดจนตัดทิ้งเสีย ซึ่งจะเข้าในชีวิตด้วยมือด้วนยังดีกว่ามีสองมือและต้องถูกทิ้งในนรกในไฟที่ไม่รู้ดับ 만일 내 손이 죄를 주면 도끼로 찍어버리라. ซึ่งรู้ว่าถ้ามือของท่านมีหลงผิดนะครับตัดเสีย 이 손을 찍어버리고라도 천국에 가는 것이 두 손을 가지고 그대로 가지고 지옥 가는 것보다 ถ้า 낫다. ตัดทิ้งเสียดีกว่าเข้าไปนรกนะครับ 예수님이 이렇게 말씀하십니다. นี่คือเป็นคำตรัสโดยตรงกับพระเจ้าพระเยซูนะครับ 이 천국을 생각할 때는 굉장히 마음이 좋은데 คือเมื่อเราจะคิดถึงสวรรค์นี้เป็นรู้สึกดีใจขึ้นครับ 그 지옥을 생각하면 굉장히 무섭고 끔찍한 거예요. เมื่อเราจะคิดเรื่องเหล่านั้นจะเป็นน่ากลัวจริงนะครับ 근데 이제 나를 들다 보니까 나는 죄인인 거예요. และมองชีวิตของข้าพระองค์ว่าสักแต่ว่าเป็นคนบาป 그럼 난 죄인이니까 멸망의 지옥에 가면 이거 얼마나 무서운 일인가. เขาก็จะเป็นคนบาปนี้แน่นอนเลยว่าตกไปนรก 그래서 천국에 가기 위해서 목사님이 시키신 대로 다 열심히 냈어요. แล้วอยากไปสวรรค์นะครับคำสั่งของศาสนาพิบัติทำตามทุกอย่างนะครับ 그래서 상당히 이제 칭찬 들어왔고 이제 이렇게 잘한다고 칭찬 받으면 천국에 갈 것 같은데 แล้วมีคนที่ชมให้ชีวิตของผมศักดิ์ซื่ออะไรต่างๆในวันนั้นเขาจะรู้สึกจะขึ้นไปสวรรค์ได้ 근데 내가 또 이제 뭐 실수하고 죄지면은 그때는 지옥 갈 것 같아. เมื่อเราจะผิดพลาดแล้วนะครับในวันนั้นก็ต้องตกไปนรก 하루에도 몇 번씩 천국 갔다 지옥 갔다를 반복하고 แล้ววันหนึ่งที่วันนี้จะขึ้นไปสวรรค์แต่ก็ตกไปนรกขึ้นไปสวรรค์ตกไปนรกหลายรอบ 예수님이 나를 위하여 죽었다는데 왜 나는 이렇게 죄를 짓는가? ก็พระเยซูยอมสู้สิ้นพระชนม์เพื่อเราเพื่อฉันนะครับแต่ทำไมเราทำบาป 왜 내 속에 이렇게 죄가 있는가? ทำไมอยู่ในใจนี้มีความชั่วชัดเจน 누가 물어보면은 천국에 갈 수 있다 말을 했어요. ก็ 제가. มีใครที่ถามข้าพเจ้าคุณไปสวรรค์ได้ไหมเขาก็ได้ 그렇지만 너 정말 천국 갈 수 있는 거야? 하면 자신이 없어. แต่เขาทำจริงๆว่าจริงๆไหมเนี่ยเราไม่สามารถตอบเขาได้ 근데 어느 날 성경을 읽다가 더 무서운 얘기를 봤어요. และอีกวันหนึ่งจะอ่านพระคำอยู่นะครับแต่ว่าน่ากลัวมากกว่านี้ 이 마태복음 7장 21절을 보니까 ก็ 마태복음 7장 21절 มาทิวบทที่7นะครับมาทิวบทที่7ข้อที่21นะครับ 21절만 มาทิวบทที่7ข้อที่21นะครับมีคนช่วยอ่านได้ไหมครับมาทิวบทที่7ข้อที่21นะครับเชิญครับ 21절 มาทิวบทที่7ข้อที่21นะครับ ไม่ใช่ทุกคนที่เรียกเราว่าพระองค์เจ้าข้าพระองค์เจ้าข้าจะได้เข้าในแผ่นดินสวรรค์แต่ผู้ที่ปฏิบัติตามพระทัยของพระบิดาของเราผู้ซึ่งสถิตในสวรรค์จึงจะเข้าได้ 진행 말씀이 얼마나 두려웠는지 모릅니다. เมื่อข้าพเจ้าอ่านข้อนี้แล้วนะครับมันน่ากลัวจริงๆนะครับ 나대로 주여 주여 하면서 열심히 믿었는데 지옥 갈 수 있다는 거예요. ก็มีใครที่พระองค์เจ้าข่าว 베드로가 เขามีความเชื่อยึดมั่นแต่อาจจะตกไปนะ 베드로가 이렇게 말하는 게 아니고 바울이 이렇게 말하는 게 아니에요. พูดถึงไม่ได้เป็นคำพูดของเบโตรและอาจารย์โรนะครับ 예수님이 직접 하신 말씀이에요. นี่เป็นคำตรัสของพระเยซู
가면서 열심히 믿었는데도 지옥 갈 수도 있다. 그 แม้ 말이에요. ชีวิตของเขาองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ 그 지가 얼마나 불안하겠어. เขาตกไปนรก 답답하게 ดังนั้นข้าพเจ้าก็อึดใจและต่าง 그래서 그 사람들을 보니까 주의 이름으로 선지자하는 것을 하며 ๆยิ่งกว่านั้นเขาก็เป็นผู้พยากรณ์น้ำให้พระเยซู 귀신도 쫓아내고 ผีสิงขับสิงผีขับสิงด้วยนะครับ 또 능력을 했다. เขามีดีเดเกิดขึ้นในชีวิตของเขา 그런 대단한 실력자들인데 지옥 갈 수 있다. เขานั้นเป็นศักดิ์ซื่อในความเชื่อในพระเยซูแต่พระคัมภีร์บอกว่าตกไปนรกได้ 그럼 난 어떻게 되는 거야? ดังนั้นชีวิตของฉันอย่างไร 너 천국 갈 수 있는 근거가 뭐야? คุณเป็นจะให้ไปสวรรค์ได้ยังไงมีหลักฐาน 고등학교 3학년 때 이런 깊은 갈등이 꺼냈어. แม้มัธยมปลายป .6 คิดเรื่องนี้เป็นทุกวันนี้ 개인적으로는 상당히 잘 믿는 사람으로 제가 알려져 있어요. ภายนอกที่ทุกคนจะดูชีวิตของข้าพเจ้าว่าคนนี้เป็นคนมีความเชื่อจริง 그런데 내 속에 있는 이 갈등은 누가 풀어줄 사람이 없어. ๆแต่อยู่ในข้างในใจนี้ไม่มีใครจะแก้ไขได้ 그래서 제가 이제 고등학교 졸업시험을 12월 5일날 졸업시험을 보고 난 뒤에 집에서 무단 가출을 했어요. แล้วก็เทอมปีเป็นธันวาที่9ปีนะครับก็คือสอบอย่างนี้แล้วก็จบไปเป็นมัธยมปลายนะครับในวันนั้นอยากจะแก้ไขเรื่องนี้แล้วก็เล่าตั้งใจเล่าจากบ้านนะครับ 어쩌면 한국 교회들을 한국에 있는 교회들을 다 가서 목사님들을 한번 상담해 보고 싶다는 마음이 있어요. ข้าพเจ้าในวันนั้นตั้งใจว่าอยากจะไปทุกคริสตจักรแล้วก็จะถามกับศาสนาพิบัติทุกคนว่าอันนี้แก้ไขได้ยังไง 그때에 제가 알고 있는 어떤 분이 주소를 하나 적어주면서 여기에 가면은 가서 답을 찾을 수도 있을 것 같다. แล้วก็มีใครที่เสนอให้เราว่าถ้าทางก็ไปที่นั่นก็เรื่องนี้แก้ไขได้ 그래서 제가 주소 하나를 가지고 1박 2일로 저기 진도라는 섬을 갔습니다. แล้วก็เขาให้ที่อยู่ให้ผมแล้วนะครับข้าพเจ้าจะไปที่นั่นนะครับคือว่ามันห่างไกลจากบ้านของ300 กิโลนะครับในสมัยนั้นที่เขาเองก็เป็นชนบทจริงๆนะครับแล้วก็ที่นั้นก็เป็นโก้ด้วย 제가 거기 가서 영국에서 오신 아드 제임스 선교사를 만났어요. ข้าพเจ้าไปที่นั้นที่โก้แล้วนะครับเจอกันพบกันอีกคนหนึ่งนะครับเป็นมิชชันนารีมาจากอังกฤษนะครับเขาชื่ออาร์เธอร์เจมส์นะครับ 제임스 선교사가 주지 않은 전도 집회에 참석했어요. เขาก็จัดการที่เข้าประสบพิเศษในเวลานั้น 제가 거기서 복음을 들었어요. ในวันนั้นได้เรื่องราวของพระคริสต์ 그리고 제 영혼이 거듭났어요. ในวันนั้นข้าพเจ้าบางคนใหม่แล้ว 영문 3장 3절에 사람이 거듭나지 않으면 하나님 나라 볼 수 없다는 말씀을 이해하게 됐어요. คนบทที่3ข้อ3นี่ข้าพเจ้าเข้าใจแล้ว 거듭나지 않으면 하나님 나라 볼 수 없는 일 이해하게 됐어요. ถ้าข้าพเจ้าเข้าใจโยนบทที่3ข้อ3ว่าถ้าเราไม่ได้บังเกิดใหม่นั้นให้ไปสวรรค์ไม่ได้ 그때가 제가 20살 때 เวลานี้อายุ20นะครับ 집에까지 돌아오는데 어떻게 왔는지 모를 정도로 뭐 기뻤습니다. ประชุมเสร็จแล้วข้าพเจ้าแก้ไขเรื่องนี้แล้วกลับบ้านนะครับแต่ว่ามาอย่างไรก็ไม่รู้สึกอะไรนะครับ 내가 이제 ก็ดีใจมาก 내가 이제 하나님의 자녀가 됐다. ในวันนั้นบอกข้าพเจ้าเป็นลูกของพระเจ้าเลย 내가 이제 거듭났다고 하는 것을 깨달았어요. ตอนนั้นก็ข้าพเจ้าเข้าใจเป็นทางก่อนใหม่ 그리고 이제 기차 타고 오면서 기차 속에 있는 사람에게 전도를 했어요. แล้วกำลังจะเดินทางไปรถไฟนะครับแล้วก็นั่งด้วยกันที่ข้างๆก็ต้องประกาศให้เขา 예수 믿고 거듭나야 천국 간다. ท่านต้องเชื่อพระเยซูและบังเกิดใหม่แล้วจะไปสอนนะ 집에 와서 부모님에게 전도하기 시작했어요. แล้วจะประกาศให้กับบิดากำนันนั้นด้วย 들어보니까 부모님도 나와 같은 비슷한 갈등을 가지고 있어요. คือเพราะว่าบิดากำนันก็ไม่ได้ต่างกันกับชีวิตของข้าพเจ้า 천국을 가야 되는데 자꾸 죄를 지으니까 자신이 없다. เขาก็อยากไปสวรรค์แต่ว่าทำบาปไปเรื่อยๆแล้วก็จะไม่มั่นใจในสวรรค์ 내 주일학교 친구들에게 물어봤어요. แล้วก็วันนั้นที่จะถามให้กับเพื่อนๆว่า 천국을 가고 싶은데 내가 자꾸 죄를 지으니 자신이 없다. คือ친구들이 네, 친구들이.
ก็เป็นเพื่อนที่บอกว่าอยากไปสวรรค์หรือว่าไม่มั่นใจ 주일학교 교사들이 노래했어요. แล้วก็เช่นเดียวกันเป็นครูราวีด้วย 그날부터 지금까지 저는 이 놀라운 주님의 십자가의 복음을 증거하고 있습니다. ตั้งแต่เวลานั้นถึงปัจจุบันนี้นะครับ 여기 จะพยายามปรับกันเข้าประเทศไทยกับคนที่ไม่รู้จักพระเจ้า 여기 불과 며칠 전에도 제가 개인 상담을 통해서 이 죄와 또 구원과 이 갈등 속에서 몸부림치는 사람에게 기절하고 그가 큰 기쁨으로 기뻐하는 것을 보고 또 이렇게 왔어요. ทำโดยสุด 그렇죠. ก่อน 태국 ที่มาเยี่ยมประเทศไทยก่อนนะครับมีคนหนึ่งมาหาข้าพเจ้านะครับก็จะประกาศให้เรื่องเราและเขาก็ได้รับความรอดนะครับ 예. 그래서 이제 제가 조금 아까 복음에 대해서 약간 말씀드린다고 그랬는데 마태복음 4장 17절을 한번 보시면 돼요. ขอช่วยมาที่บทที่ 4 นะครับข้อที่ 4장 17절은 17 มาที่บทที่ 4 ข้อที่ 17 นะครับมีใครที่จะเล่าอะไรไหมครับ 이때부터 좀 읽으시죠. 4장 17절. 17นะครับ ตั้งแต่นั้นมาพระเยซูได้ทรงตั้งต้นประกาศว่าจงปรับใจเสียใหม่เพราะว่าแผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้ว ขอบคุณครับ 예수님은 30년 동안 이제 그 요셉의 아들로서의 삶을 살았습니다. ชีวิตของพระเยซูนั้นนะครับถึงเวลาอายุ30เป็นฐานะที่ลูกของโยเซฟนะครับ 그리고 30년 만에 이제 침례관에게 침례를 받으시고 그 다음에 공생애를 시작했습니다. ก็ถึงเวลาอายุ30แล้วก็รับบัพติศมาจากบัพติศมาอยู่แล้วนะเขาเริ่มรับใช้ต่อไปนะครับ 공생애를 시작하는 첫 번째 첫 설교가 이 설교입니다. คือเมื่อพระเยซูรับบัพติศมาแล้วเริ่มรับใช้พระเจ้าแล้วนะครับเป็นการเทศนาแรกก็เป็นมัทธิวบทที่4นะครับ 30년 동안 얼마나 말하고 싶었겠습니까? แท้จริงพระเยซูจะทราบแล้วว่ามันจะเป็นอย่างไร 자기 때가 อยากจะตรัสแต่ว่าพระองค์ทรงยังไม่ถึงเวลาของพระเยซูแล้วไม่ได้บอก 그러나 하나님께서 허락하신 자기 때가 될 때까지 그 말을 안고 참고 기다리셨어요. พระองค์ทรงอดถึงเวลาของพระเจ้านะครับ 30년간 참으셨어요. พระองค์ทรงจะอดถึงนั้น 예수님은 철저히 하나님의 뜻에 의해서 움직였어요. ก็พูดถึงการดำเนินชีวิตทุกอย่างของพระเยซูนั้นตามน้ำพระทัยของพระองค์เท่านั้น 갈라디아서 4장에 보게 되면 4장 4절을 보게 되면 하나님께서 때가 참에 하나님이 그 아들을 보내사 여자에게 나게 하시고 율법을 나게 하신 이 말씀이 있습니다. ถึงเวลาคลาเทียบอกว่าถึงเวลาของพระเจ้าแล้วพระเจ้าจะ 갈라디아 4장 4절에 때가 참에 ถึงเวลาแล้ว 여자에게 나게 하시고 ถึงเวลาของพระเจ้าแล้วพระเยซูปรากฏจะเป็นผู้หญิง 예수님의 전생에는 하나님의 명령대로 하나님의 지시하신 대로 하나님의 계획 속에서 이루어졌습니다. คือว่าการสำเร็จชีวิตของพระองค์ทุกอย่างนั้นการวางแผนของพระเจ้านะครับนำพระทัยของพระองค์ 그래서 예수님께서 요한복음 17장에서 4절에서 아버지께서 내게 하라고 하신 주신 일을 내가 이루어 아버지를 영화롭게 했다 그렇게 말씀하셨어요. คือว่าชีวิตของพระเยซูนั้นเพื่อสำเร็จชีวิตของพระองค์นะครับ 그 예수님께서 지금 첫 번째 설교가 회개하라 천국이 가까우느냐 이 설교입니다. และพระองค์ทรงเริ่มรับใช้คำเทศนาหนึ่งคือว่าจงกลับใจใหม่ 이 말을 분석하면 회개하면 천국에 갈 수 있다 이 말입니다. คือนี่พูดง่ายว่ากลับใจแล้วไปสวรรค์ได้ 자 그러면 회개 안 하면 어떻게 되는 거예요? ดังนั้นไม่ได้กลับใจนี่ขึ้นไปสวรรค์ได้หรือไม่ 자 회개 안 하면 어떻게 되는 거예요? ถ้าเราไม่ได้กลับใจใหม่นี่จะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ 누가 좀 말씀해 보세요. มีใครที่ตอบได้ไหม 회개하면 천국 갑니다. 그럼 회개 안 하면 เมื่อเราจะกลับใจแล้วจะขึ้นไปสวรรค์ได้แล้วถ้าเราไม่ได้กลับใจนี่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ 어디 가겠어요? ไปไหนครับ ถ้าเราไม่กลับใจนี่ไปไหนคำถามนี้
너무 ง่ายมาก 쉽죠? ใช่ไหมครับง่ายมากแล้วเลยไม่ตอบใช่ไหมครับ ตอบในใจ ตอบไม่ได้เหรอครับ ตอบในใจ อ๋อตอบในใจแล้ว마음으로 마음으로 아, 마음으로. 그래서 예수님의 첫날 첫 마디 첫 설교가 천국과 지옥입니다. นี่คือคำตรัสแรกของพระเยซูให้กับมนุษย์และก็จงกลับใจใหม่ 조금 더 깊게 말씀드리면 이렇습니다. ก็ว่าจะเข้าไปลึกนิดหนึ่งนะครับ 사람이 죽은 다음에 지옥이 있고 천국이 있다는 사실을 알고 계신 분은 세상에 인간 중에 아무도 없었습니다. คือว่าในเวลานั้นไม่มีใครจะรู้มีนรกหรือสวรรค์นะครับ 아무도 없는 ไม่มีใครจะรู้เรื่องนี้ 그 사람들은 지옥 있는지 천국 있는지 모르고 그냥 죽어가지고 지옥 가는 거죠. มนุษย์ในสมัยนั้นก็ว่าเขาเป็นแบบชีวิตทั่วไปแล้วก็จะสุดท้ายตายก็ไปตกในนรก 그래서 하나님 아버지께서 예수님을 이 세상에 보내주신 겁니다. ดังนั้นพระเจ้าทรงประทานพระเยซูเสด็จลงมาในโลกนะครับ 그리고 지옥 있고 천국 있다는 사실 지금 말씀하시고 เลยเรื่องประกาศเรื่องเราวของพระเยซูคือว่ามีสวรรค์และนรกจริง 그리고 돌이키면 하나님한테 간다고 하는 것입니다. ถ้าเรากลับใจเสียใหม่แล้ว 이 말씀은 성경 중에서 가장 중요한 말씀 중에 하나입니다. คำตรัสของพระเยซูในเรื่องนั้นเป็นสำคัญที่สุด 자, 마태복음 이 첫 설교가 이렇게 시작이 됐는데요. คือว่าการเทศนาแรกของพระเยซูคือว่าเป็น 요한계시록 마지막 말씀은 무엇입니까? คือคำขอสุดท้ายวิวรณ์คืออะไร 아까 우리가 읽어봤죠? ที่เราอ่านมาแล้วนะครับ 천국과 지옥으로 끝납니다. 와. 마지막 말씀. สุดท้ายนี่เป็นเรื่องสวรรค์และนรกแล้วก็พระคัมภีร์ 그 신약 성경은 천국과 지옥으로 시작해서 천국과 지옥으로 끝나는 เพ 거예요. ราะว่าพระทัศนใหม่เริ่มต้นเป็นเรื่องสวรรค์กับนรกและพระทัศนใหม่จบก็เป็นเรื่องสวรรค์กับนรก 요한 5장 39절에 보면 너희가 성경에서 영생을 얻는 줄 생각하고 성경을 삼가하거니와 이 성경은 내 기대에 들어가는 것이라고 예수님 말씀하셨어요. ตัวท่านทั้งหลายอ่านพระคำของพระองค์คือเป็นเรื่องเราวของพระเยซูคริสต์ 이 성경은 내 기대에 들어가는 거예요. คือว่าพระคำนี้คือยืนยันอธิบายเรื่องพระเยซู 내가 누굽니까? 예수님이죠. ใครนะครับเป็นพระเยซูนะ 그 성경은 구약 신약 예수님에 관한 거예요. คือว่าพระคำนี้แม้เป็นพระทัศนเดิมหรือพระทัศนใหม่เป็นเรื่องของพระเยซูคริสต์นะ 그리고 그 예수라고 하는 이름의 뜻은 건진다는 뜻입니다. คือว่าความหมายของพระเยซูนั้นเป็นโหนจากนางนะครับ 지옥에서 건진다고 말이에요. คือว่าเราโหนจากนรกนะครับ 사람을 지옥에서 건져서 천국 가게 하는 일, 이것이 예수님이 이 땅에 오신 이유입니다. โหนจากนรกและให้ไปในสวรรค์นี่คือเป็นพระประสงค์ของพระองค์เสด็จลงมาในโลกนะครับ 그 일을 위해서 저는 지금까지 달려왔습니다. คือเรื่องนั้นที่เป็นเป้าหมายชีวิตของทั้งชีวิตนะครับ 제가 어차피 간증으로 이야기를 말씀을 드렸어요. ก็พูดถึงเป็นพยานส่วนตัวของข้าพเจ้า 저는 이제 구원받고 나서 줄기차게 복음을 전했어요. ก็หลังจากได้รับความรอดแล้วข้าพเจ้าไม่มีเรื่องอื่นนะครับแต่มีแต่ประกาศ 제가 1971년도에 거듭났기 때문에 1955년간 계속해서 이제 복음을 전하고 있습니다. ข้าพเจ้าได้รับความรอดตั้งแต่1971จนถึงปัจจุบันนี้ข้าพเจ้าเป็นเน้นให้เป็นประกาศอย่างเดียว 길에서나 여행 중에나 그냥 만나는 사람들에게 전도를 하고 있습니다. ไม่ว่าเป็นการเดินทางหรือในรถหรือโรคภัยก็ตามคือเจอกันใครก็เป็นประกาศ 뭐 지옥이 있는 걸 알고 계십니까? ท่านจะรู้ว่ามีนรกจริงไหม 하나님 계신 거 믿습니까? พระเจ้ามีจริงก็รู้ไหม 거기서부터 시작해서 전도해서 หรือ 길거리에서 ต้องได้ 전도하고 ประกาศให้เขา 해서 믿는 사람들도 많습니다. ก็คนที่เชื่อจำนวนมาก 그런가 하면은 제가 이제 이 대중적으로 모여서 하는 전도 집회에 많이 이렇게 다녔습니다. แล้วข้าพเจ้าจะไปวิทยากรที่คนใหม่เข้ามาร่วมเยอะก็เคยมีหลายครั้ง 저 어느 날 기도하는 가운데서 이제 전도 훈련을 좀 시키는 게 있겠다 청년들에게. แล้ววันนึงที่ข้าพเจ้ากำลังจะอธิษฐานอยากจะให้การฝึกประกาศให้แก่
ให้แก่ผู้ที่ยังไม่รู้จักนะครับโดยทั้งใช้ชีวิตของนุ่มๆนะครับ 구원받고 한 20년쯤 됐을 때 이제 전국적으로 광고를 해서 사람들을 모아서 여기 전도 훈련을 시켰습니다. เขาจะได้รับความรอด20 ปีผ่านมาแล้วนะครับประกาศให้เกาหลีใต้นะครับแล้วก็มีหนุ่มๆเข้ามาร่วมอยากจะให้แนะนำเรื่องการประกาศวิธีการยังไง 전도를 어떻게 할 것인가 เราจะประกาศยังไงดี 말씀대로 가르치고 เราก็จะให้สอนเขาโดยทั้งพระคำ 오후에는 전도지 소식자를 가지고 집중마다 호흡방문하는 전도하고 และตอนเช้าเรียนอย่างนี้แล้วหลังจากกินข้าวเที่ยงแล้วก็ให้เขาส่งไปแล้วก็เขาจะพูดที่ต่างบ้านด้วยนะครับ 이 일을 통해서 상당한 많은 열매들이 나왔어요. เมื่อโดยทำการปฏิกิจนั้นจะมีคนเชื่อจำนวนมากนะครับ 하나님께서 허락하시면은 뭐 여기 와서도 그런 시스템을 적용해서 도와드릴 수도 있을지 않을까 싶고요. ก็ไม่ว่าจากการทรงรับของพระเจ้าถ้าพระเจ้าจะนำให้ว่าถ้ามีช่วยงานคิดจากที่นี้ได้ก็ข้าพเจ้ามาได้นะ 그래 지금 여기 그 컨겐 우리 컨겐에서도 컨겐이라고 하면 되죠. 예, 컨겐에서도 전도 훈련을 여러 차례 했습니다. แม้เราจะคิดจากที่เมืองของแกข้าพเจ้าประจำที่นั้นก็หลายเราที่เราจะเคยพูดแล้วนะครับ 이거 이제 사람들을 이 컨겐의 성도들과 라오스에서 또 온 분들과 또 우리 한국에서 온 분들이 모여서 성경 공부를 합니다. แล้วตอนนั้นก็เป็นพี่น้องที่มาจากลาวนะครับแล้วก็พี่น้องไทยนะครับแล้วก็พี่น้องที่มาจากเกาหลีก็รวมแล้วศึกษานะครับ 우리가 이제 전도지를 이렇게 돌리고 이렇게 했습니다. แล้วจะตอนไหนนี้เป็นเอาไปประโยชน์และตามบ้านแล้วก็จะประกาศจริงด้วยนะครับ 그러면서 훈련받아서 많은 전도자들이 일어났습니다. แล้วเราเมื่อทำแล้วนะครับมีผู้ประกาศจำนวนมากขึ้น 한국에서 한 100여 차례 92년 가까이 했어요. ตั้งแต่เวลานั้นไปจนถึงปัจจุบันนี้จัดทั่วเกาหลีใต้นี้ก็ประมาณ100 กว่าครั้ง 또 요즘은 조금 형태가 다른 게 이제 전도 10만 정도 갑니다. แล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นผู้เรียนมานิดหนึ่งนะครับเป็นเขาเรียกว่าเราจะประกาศในต่างบ้านนะครับ 이제 집집마다 호흡방문 다니면서 전도지를 소책자를 나눠주고 แล้ว 전도책자를 เป็น 나눠주고 หนังสือที่เรื่องไว้ประโยชน์นะครับต่างบ้านแล้วก็จะแจกด้วยแล้วก็จะไปหาเขาแล้วก็นำวิกันด้วยและจะเรื่องเรา 전도료가 좀 비슷하지만 조금 다른 내용이고 말씀도 다른 내용이고 ก็การฝึกเป็นการประกาศการเรื่องนี้เป็นต่างกันนิดหนึ่งนะครับ 또 전국에 광고를 해서 노인들을 불러 모아가지고 복음을 전해서 돌아가시기 직전에 사람들이 예수 믿고 구원받고 그런 경우들이 많았어요. และประกาศทั่วเกาหลีนะครับแล้วก็คนผู้สูงอายุยิ่งไม่นานจะเสียนะครับ แต่เขาก็ยังไม่รู้จักพระเจ้านะครับก็รวมแล้วจะอยู่ในสถานที่ที่นั่นใช่โรงแรมหรือต่างๆนี้ก็จะประกาศด้วย 한 150명, 200명 이렇게 모여서 ก็ 우리 복음 ครั้งหนึ่งที่ใครรวมเป็นผู้สูงอายุนี่150-200 คนนะครับแล้วก็จะประกาศ 80살, 90살이 된 분들이 복음 듣고 내가 지금 죽어도 천국 갈 수 있다고 기뻐하는 모습들을 보면은 참 같이 울고 그랬어요. ก็ในเวลานั้นจะมีคนผู้สูงอายุนะครับ80-90ว่าข้าพเจ้าตายวันนี้จะขึ้นไปสวรรค์ได้แน่นอน 그 노인들이 평생에 예수 믿는 자식들을 핍박을 하다가 마지막에 믿고 내가 하나님에 대해서 오해했었다 이런 말 할 때는 참 눈물이 납니다. คือว่าเขานี่คงแมงเป็นลูกๆนะครับเพราะว่าลูกๆนี่ประกาศให้กับพ่อแม่เขาก็เป็นคงแมงให้เป็นลูกๆแต่เขามาร่วมแล้วเขาจะกลับใจและน้ำตาไหล 예, 중고등학교 학생들 모아놓고 이제 학생 캠프를 합니다. แล้วก็เยาวชนด้วยนะครับเป็นร่วมวง 그래서 30년 동안 전임 강사로 계속해서 그냥 그 캠프 학생 캠프에 강사를 하고 ก็เป็นเรื่องใครนั้นเป็นคนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้านะครับก็ตอนนี้ทุกปีเราจะพาเราก็จะทำมา30 ปีแล้ว 하나님께서는 저에게 은혜를 베푸셔서 พระเจ้าประทานให้กับชีวิตของข้าพเจ้า 제가 이런 집회가 아니라도 개인적으로 돌아다니면서 복음을 전한다고 하는 것이 당연하지만 이런 시스템적으로 복음을 전할 수 있는 길을 계속 인도하셨습니다. แม้ว่าชีวิตของข้าพเจ้าเหมือนกับต่างบ้านที่ใช้ส่วนตัวเองก็ดีนะครับแต่ว่ายิ่งดีก็เป็นหลายคนที่ร่วมแล้วเราจะ
วิธีการและต่างๆที่ให้สอนเขาแล้วเขาก็ต้องพูดเองแล้วก็จะเขามีกำลังที่จะเข้าประเสริฐต่อไปตาม 그러니까 나라에 관계없이 사람의 마음을 지으신 분이 하나님이시기 때문에 사람의 갈등은 똑같더라고요. คือว่าการกล้าให้ชีวิตของมนุษย์นี้ไม่ได้แตกต่างกันนะครับเพราะว่าพระเจ้าในรังสรรค์มนุษย์ทุกชาวชาตินะครับเลยกรรมหรือเรื่องที่ไกลนั้นจะไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่ 제가 저 네팔에도 가보니까 어느 때는 천국 갈 것 같고 어느 때는 지옥 갈 것 같고 죄 때문에 갈등하는 사람들이 구름대같이 많았어요. คือว่าข้าพเจ้าไปประเทศเนปาลนะครับก็ที่นั้นก็มีข้อว่าวันหนึ่งที่เรารู้สึกดีหรือจะรับใช้พระองค์นั้นไปสวรรค์เดี๋ยววันหนึ่งที่เขาลงพิษพระนั้นเป็นอยู่ที่นรกก็มีจำนวนมากที่นั่นนะครับ 필리핀에도 가볼 때 그런 것들을 봤어요. ก็ข้าพเจ้าเห็นที่นั่นแล้วก็ไปฟิลิปปินส์ก็เช่นเดียวกันนะครับ 호주나 뉴질랜드나 이런 선진국에도 역시 똑같은 죄인이 แม้ว่า 있나요? เป็นประเทศออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ก็เช่นเดียวกันไม่ได้ต่างกัน 카나다나 미국이나 이런 데 다 가보면 이게 다 죄인들이에요. 이 죄 때문에 갈등하고 괴로워하고 저 같은 사람들을 수없이 만납니다. ก็ไปไหนก็ตามแคนาดาและสหรัฐก็ตามนะครับไม่ต่างกันกับชีวิตของข้าพเจ้าเป็นกระหายที่มีปัญหาต่าง 어려운 게 아니에요. ๆคือว่าเข้าโฆษณาไม่ใช่ 아마 여기 ลำยากนะครับ 여기 태국 찬송가에 있을 거예요. 죄에서 자유를 얻게 하는 보혈의 능력 그런 찬송이 있죠. คือว่าก็มีร้องเพลงคริสเตียนของไทยมีไหมนะครับคือว่าการ 죄에서 자유를 얻게 하는 것은 보혈의 능력이다. 그 찬송가 ก็มีเพลง 아마 여기 있을 거예요. คือว่าเราอิสระจากความบาปคือโดยรอยของพระองค์นะครับ 내 죄로 다 씻은 날 기쁘고 즐겁다 이런 찬송가가 서양에서부터 온 찬송가이기 때문에 여기도 있으리라고 อาจ 생각합니다. จะประเทศไทยก็มีด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ข้าพเจ้าได้รับของร้อง 자, 이와 같은 끔찍한 멸망의 지옥에 한 번 가면 영원한 지옥이에요. คือว่ามีลักษณะอารมณ์นั้นเข้าไปและออกมาไม่ได้อยู่อาศัยที่ชั่วนิรันดร์ 제가 아까 마가복음 교양 43절 손을 자르고라도 가지 말라는 지옥이라는 말씀을 드렸는데 คือก็เราจะอ่านไปในมาระโกบทที่9ข้อ43นะครับ 그 뒤에 말씀 쭉 읽어보면 그 지옥은 한 번 들어가면 영원히 나올 수 없는 영원한 곳이 지옥이다. อ่านตั้งแต่ข้อที่42ต้นไปมีการนะครับคือว่าลักษณะของอารมณ์นั้นเข้าไปแล้วนะครับคือเป็นประตูทางเข้าแล้วออกมาไม่มีนะครับ 그 지옥은 이제 100년이나 200년이나 1000년이나 2000년에 끝나는 고통이 아닙니다. คือว่าความเจ็บป่วยนี่คือให้จบ 1,000-2,000 ปีไม่ได้นะครับก็ชั่วนิรันดร์นั้น 사람을 지옥에서 건지는 일보다 더 위대하고 더 놀라운 일이 없다는 것을 저는 깨닫고 เข้าใจว่า 증거하고 있습니다. คือมนุษย์ที่พ้นจากนรกนี้เป็นยิ่งใหญ่สูงสุดนะครับเลยจะพยายามประกาศ 무엇이 이 일보다 더 중요하겠습니까? อะไรที่ยิ่งใหญ่กว่านี้นะครับ 세상에 어떤 일이 이보다 더 큰 일이 있겠습니까? อะไรที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ได้ 사람을 지옥에서 천국으로 건져내는 일. คือว่ามนุษย์ที่พ้นจากนรกและเข้าไปในสวรรค์ 예수님께서 그 일을 위해서 오셨잖아요. เช่นเดียวกันพระประสงค์ของพระองค์สัตว์ลงมาก็เช่นเดียวกัน 누가복음 19장 10절에 있는데 잃어버린 자를 찾아 구원하려 오셨다고 했어요. คือว่าพระองค์ทรงกำลังแสดงหาคนให้ไปนะครับ 제가 간증에 붙여서 조금 더 말씀을 드렸고요. 이제 이 시간은 어떤 질문이나 ตอนนี้เป็นพยานของข้าพเจ้านะครับถ้ามีอะไรคำถามนี้จะพยายามจะตอบให้มีอะไรคำถามไหมครับ 감사합니다. เซ็นหรือเซ็นไหมหรือยังไงมีอะไรคำถามก็ทำนี่เราจะเป็นกี่โมงคือเรื่องนี้เนี่ยจะเวลาเราประกาศใช่ไหมคนแบบนี้หรือจะแก้ไขอย่างไรอะไรก็ได้อันไหนก็ได้ครับอาจารย์แต่ถ้าเราไม่ได้ประกาศเนี่ยจะไม่มีคำถามนะครับแต่เราเป็นสิ่งที่เราจะประกาศ